สวัสดีทุกท่านครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับวันนี้เป็นแก้วนะครับผมเป็นแก้วกาแฟครับขนาดไซส์กลางครับ16ออนนะครับผมจะทำเป็นลักษณะของกระเช้าใส่ของนะครับโอเคครับติดตามชมนะครับจากแก้วกาแฟ